วัสดีครับหมออ้อยครับน้องคนดีค่ะครับผมวันนี้เนี่ยผมแล้วก็น้องคนดีเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาดูสวนหินที่สวยงามมากพร้อมทั้งดอกไม้นานาพันธุ์อีกที่ยังมีสัตว์ป่าด้วยนะครับน้องคนดีรู้ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหนไม่รู้ค่ะที่นี่เนี่ยก็คืออุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาครับน้องคนดีมาดูเรื่องจระเข้เหรอคะใช่ครับวันนี้จะพาน้องคนดีแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูจระเข้สายพันธุ์ต่างๆชมค่ะหนูกับหมออ้อยเนี่ยค่ะจะมาเจาะลึกเรื่องจระเข้เลยค่ะว่าทั้งนิสัยมีอาการป่วยยังไงดูยังไงโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะแบบเจาะลึกเลยค่ะใช่แล้วครับน้องคนดีเรื่องจระเข้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเต็มไปหมดท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคอยติดตามชมให้ดีแล้วครับวันนี้สนุกแน่นอนเพราะสัตว์พูดไม่ได้ถึงต้องมี Animal Speak ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปป่ะรูปปั้นเหมือนคนเลยอ่ะรูปปั้นด้วยเหมือนคนเลยถ่ายรูปหน่อยคนดีใกล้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 ไว้ใจน้องคนดีไว้ใจน้องคนดีว่าน้องคนดีพี่จะแนะนำไม่รู้จักดีกว่านี่ไม่ใช่รูปปั้นอ้าวเหรอนะครับนี่คนนี้พี่ป๋องนี่น้องคนดีนะครับสวัสดี ครับพี่ป๋องสวัสดีครับวันนี้เราจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถถามพี่ป๋องได้เลยพี่ป๋องจะแนะนำทุกอย่างที่น้องคนดีอยากจะรู้เกี่ยวกับจระเข้ค่ะหนูอยากถามว่าจระเข้เนี่ยค่ะมันมีกี่ประเภทคะมี2ประเภทใหญ่ๆค่ะค่ะมีจระเข้น้ำจืดและจระเข้น้ำเค็มแล้วเราจะดูยังไงอะคะว่าจระเข้น้ำเค็มกับน้ำจืดมันแยกกันยังไงอะคะปกติดูได้ทางกายภาพแต่ถ้าให้ดีเราไปดูของจริงๆกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่ป๋องจะต้องตอบคำถามน้องคนดีประมาณ100คำถามแน่นอนยินดีเลยครับยินดีอย่างยิ่งเฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้อะหนูนับไม่หมดเลยน่ะแล้วในนี้มีกี่ตัวคะ ในบ่อนี้มีร่วมๆอยู่ 5,000 ตัวครับบ่อเนี่ยฮะ5,000 ตัวบ่อนี้น้ำเค็มหมดเลยครับเป็นบึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีน้ำเค็มเยอะที่สุดตอนนี้แล้วลักษณะนิสัยของจระเข้เนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างอะคะโดยปกติจระเข้ลักษณะนิสัยเลยเป็นสัตว์ที่ขี้ระแวงความดุร้ายของเขานี่ก็คือการระแวงนี่แหละก็คือถ้าเขาสงสัยอะไรเขาต้องจู่โจมก่อนตกใจง่ายถ้าบ่อนี้จะมีเจ้าบ่ออยู่3ตัวถ้าบ่อเล็กลงมาหน่อยส่วนมากจะมีอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่เจ้าถิ่นเขาอยู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปอธิบายว่าเขาอยู่กันยังไงแบ่งกันยังไงเจ้าถิ่นจะมีที่เฉพาะเขาเลยใช่ไหมฮะมีที่เฉพาะของเขาเลยงั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไปกันค่ะนี่ครับทั้งหมดมี3ตัวมีเวิร์กนี้แล้วก็เวิร์กที่เรายืนอยู่เมื่อกี้1ตัวครับผมแล้วก็ที่ไอเรือนแพตรงนั้นครับผมเขาจะแบ่งที่กันเลยใช่ไหม3ตัวนี้แบ่งที่กันเลยแต่ตัวที่ใหญ่สุดในบ่อนี้ก็คือเวิร์กของเวิร์กนี้ควบคุมอาณาเขตเยอะสุดเขาปกครองกันดีนะฮะก็คือถ้าตัวเล็กเกิดกัดกันเนี่ยแล้วเขาว่ายน้ำไปเนี่ยจะต้องแยกหยุดกันดีเลยมันหัวหน้าดูแลลูกน้อยใช่ครับเจ้าถิ่นที่อยู่ในบ่อนี้วัดเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับได้4 เมตรกว่าทำไมเวลาจระเข้เขาต้องว่ายน้ำเป็นคู่ด้วยคะคือจระเข้ถ้าว่ายน้ำเป็นคู่ถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียเขาจะเกี่ยวกันจะเริ่มเกี่ยวทำให้เขาชอบจีบกันนั่นเองจีบกันจระเข้จีบกันก่อนที่ตัวเมียจะให้เข้าใกล้เนี่ยเขาต้องโชว์ให้ดูก่อนว่าฉันเนี่ยเป็นตัวผู้ที่มีความแข็งแรงมีพันธุ์ที่ดีเขาจะโชว์พลังด้วยการทำให้กล้ามเนื้อสันหลังของเขาเนี่ยเกิดการสั่นในน้ำก็คือเกล็ดมันจะดีดขึ้นแล้วน้ำนี่ก็จะกระเด็นขึ้นเลยที่สำคัญก็คือเขาจะชูปากขึ้นมาตั้งแต่ในน้ำเนี่ยนิดนึงแล้วก็งับปากแรงๆให้ได้ยินเสียงว่าการกัดของเขาเนี่ยแข็งแรงอยู่กับฉันเนี่ยฉันสามารถหาเหยื่อให้เธอได้ใช่ประมาณนั้นคือโดยปกติคนทั่วไปนี่เห็นว่าจระเข้เป็นนักล่าดูร้ายโดยมุมมองผมก็กลัวเพราะว่าในหนังก็จระเข้ก็มีแต่กัดคนฆ่าสัตว์โอ้โหน่ากลัวฮะแต่อีกมุมนึงอ่ะจระเข้เป็นสัตว์ที่มีสังคมสูงมีครอบครัวแล้วก็เป็นสัตว์ที่เวลาเลือกคู่มีความโรแมนติกสูงด้วยโรแมนติกคือในการจีบกันในการเกี่ยวเขามีการโอบกอดปกติถ้าเป็นสัตว์ดุร้ายเขาต้องใช้กำลังเข้าสู้หักหามน้ำใจของตัวเมียแต่จระเข้ไม่เป็นอย่างนั้นกลิ่นอะไรอะคะไหนกลิ่นมันตุ่นเหมือนตดเลยอะหมออ้อยตดเปล่าหมอไม่ได้ตดหมอรู้แล้วใครตดพี่ป๋องหรือเปล่าตดพี่ป๋องเหม็นกว่านี้อีกตดพี่ป๋องเหม็นกว่านี้อีกโอ้ย
ผมว่าไม่ใช่สินตดหรอกครับพี่ ครับ ป๋องมันเป็นกลิ่นอะไรฮะ เมื่อวานจระเข้เพิ่งทานอาหารไป เป็นการขับลมของเขา อ๋อก็แสดงว่าหลังจากกินอาหารเนี่ยก็จะมีการ เลอ เลอออกมา ใช่ครับ แล้วไก่เราเนี่ยค่ะ วันหนึ่งจระเข้ต้องกินกี่ชิ้นนะคะ คือจระเข้โดยปกติกินประมาณ 5 วันนะครับที่นี่ครับผม 5 วันครั้งอ๋อ บ่อนี้ให้อยู่ประมาณ 7 ตัน จระเข้ 5,000 ตัว โอ้แม่เจ้า ครับผม 7 ตัน ครับ แล้วตรงเวิร์กทรายตรงนั้นคือเวิร์กที่เขาทำอะไรกันฮะ ทำเผื่อไว้ให้เขาหาทรายเพื่อจะมาสร้างรังครับ อ๋อ ก็จระเข้เขาจะใช้ทรายเนี่ยในการวางไข่ น้องคนดีรู้ไหมจระเข้วางไข่ยังไง ไม่รู้อะค่ะเหมือนเต่าป่ะคะขุดรูแล้วก็ อ่ะ วางไข่แล้วก็กบ ใช่คล้ายๆกัน เหรอ คล้ายกันมาก เขาจะใช้หาง ค่อยๆขุด กวาด ค่อยๆ กวาดก่อน กวาดให้เป็นเหมือนจอมปลวกเลย กวาดให้เป็นจอมปลวกแล้วใช้ขาหลังขุด ขุดเสร็จแล้วก็ไข่ไว้ ไข่ทิ้งไว้ว่าประมาณสัก 70 ถึง 72 วัน ใครจะเข้าไปใกล้รังของเขาเขาจะขึ้นมากัด ห่วงไข่นะ หวงไข่ครับ หวงไข่ พอหลังจากนั้นเขาจะมาคาบลูกของเขาเนี่ยลงไปในน้ำความเป็นแม่ของเขาก็จบไปเพียงแค่นั้น จบแล้ว ตัวใครตัวมันละคราวนี้ ครับผม ลูกจระเข้จะรอดหรือจะตายไม่สนละ ไม่สน ก็ต้องอาศัยโชคในการหา ศัย อา โชค หาร ใช่ครับ ที่เขาเดินอยู่น่ะ ครับ เขากำลังจะไปเก็บไข่จระเข้ ครับ โอ้ ครับผม พ่อแม่ดูร้ายมากเมื่อกี้ที่ ดุ เล่า ร้าย ให้ฟังก็คนหนึ่งที่ถือไม้นี่คือป้องกัน ป้องกัน ที่ต้องเก็บไข่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าการฟักเองในธรรมชาติเนี่ยหนึ่งก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะฟักหมดหรือเปล่า ถูก ใช่ ต้อ ไห ง ม ครั ฮะ บ แล้วก็ไม่รู้ว่าไข่จะเน่าหรือเปล่า ใช่ค กา รับ รที่เก็บไข่ขึ้นมาฟักเองเนี่ยก็คือเป็นการทำให้โอกาสรอดของจระเข้มากขึ้น เราจะได้ลูกเกือบ 100% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเกือบร้อย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 กว่า ถ้าธรรมชาติเคยทำอยู่ ธรรมชาติ เคยทดลอง กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ประมาณ 10%เอง 10% ใช่ครับ อ้าวมาแล้วมาแล้วโอ้เห็นไหมใหญ่กว่าไข่ เห็นไหม ไก่ไหม นี่เป็นวิธีที่จับไข่อย่างถูกต้องที่คุณหมอจับ อืม ทางคุณดีรู้ไหมเขาไข่จระเข้นี่เขาห้ามพลิกนะ พวกนี้เวลาพลิกปุ๊บเนี่ยตัวอ่อนมันจะโดนทับแล้วก็ตาย คือไข่ไก่เนี่ยแม่ไก่มันจะพลิกได้ เขาจะพลิกของเขาเอง แต่ว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาฝังกบปุ๊บจะไม่ยุ่งเลยไข่จะไม่มีการพลิกอีกเลย จนกว่าจะฟักออกมาเป็นตัว คราวนี้ถ้าเราไปจับแล้วเราพลิกซ้ายพลิกขวาโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ยังไงเนี่ยหยิบออกมาปุ๊บเราก็หมุนดูเงี้ยอย่างเงี้ยไข่อาจจะไม่ฟักละไข่อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับไข่ของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยต้องระมัดระวัง ทำไมมันเยอะจังคะ นี่ยังไม่เยอะปกติที่นี่เฉลี่ยอยู่ที่ 35 จนถึง 98 ฟองแม่เดียว การกำหนดเพศของจระเข้โดนกำหนดโดยอุณหภูมินะครับคุณหมอ ครับ ทีนี้ด้านอุณหภูมิเนี่ยต้องให้คุณหมออธิบาย คือโดยปกติแล้วในจระเข้นะเพศเขาเนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงจระเข้จะฟักออกมาเป็นเพศผู้เยอะกว่าเพศเมีย คราวนี้ถ้าอุณหภูมิต่ำก็จะได้เพศเมียมากกว่าเพศผู้ ครับ ซึ่งจุดอุณหภูมิที่เราบอกก็คือประมาณ 31 องศา ใช่ครับ ถ้ามากกว่า 31 องศาขึ้นไป ไข่ที่ฟักออกมาก็จะกลายเป็นตัวผู้เยอะ อืม ตัวเมียน้อย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในต่างประเทศที่อุณหภูมิเย็นสัก 25 องศาเงี้ยไข่จระเข้เนี่ยก็จะเป็นตัวเมียมากกว่าตัวผู้ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเก็บไข่มาเนี่ยเราสามารถกำหนดเพศได้ว่าเราอยากให้มีเพศเมียเยอะขึ้นนะเพราะเรามีเพศผู้เยอะแล้ว ใช่ครับ เราก็สามารถกำหนดได้ตรงนี้มันถือว่าเป็นข้อดีของการ ใช่ครับ เก็บไข่ออกมา ครับผม นะครับหนักไหมหนักไหมหนักเนาะ นี่ค่ะไข่จระเข้หนูได้จับด้วยดูชิ อันนี้ก็เป็นบ่อจระเข้น้ำจืด ครับผมบ่อสายพันธุ์บึงบรเพชรครับ ครับ อืม ก็สืบเชื้อสายมาจากบึงบรเพชรนั่นเอง ครับผมเป็นที่เขาให้การยอมรับว่าเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดที่มีรูปร่างที่สวยที่สุดในโลก คือได้สัดส่วนไว้ ได้สัดส่วนใช่ครับ มันก็เหมือนกันนะคะระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดแล้วเราดูไง ไม่เหมือนสิ ก็เหมือนกันเลยอะ ไม่เหมือนสิไม่งั้นจะเรียกน้ำเค็มน้ำจืดได้ยังไง มันมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับพี่ป๋อง ครับผมถ้าดูทางกายภาพความแตกต่างก็คืออดูง่ายๆเลยจระเข้น้ำจืดนี่ต้นคอของเขา ครับ จะมีปุ่มอยู่ ครั ระหว่าง บ ต้นคอนะฮะ ครับ ถ้าน้ำเค็มจะไม่มี น้ำเค็มจะเรียบนะฮะ เรียบๆจะมีปุ่ม ไห็น เล็กๆ แทนนะครับผม ครับ แล้วขนาดความยาวของตัว ถ้าขนาดตัวเท่ากัน น้ำเค็มจะยาวกว่ ขนาดตัวเท่ากันหมายถึงว่าหางอะไร นะครับผม จะยาวกว่า จะยาวกว่า ครับ แล้วก็รูปร่างลักษณะของน้ำเค็มจะเรียวกว่าครับ น้ำจืดจะป้อมๆนิด ก็ นึง ป้อมๆกว่า นะฮะ ครับผม แล้วอุปนิสัยเนี่ยความดุร้ายนี่น้ำเค็มจะดุกว่า ดู น้ำ ก จื ว่า ด ค ใช่ รับ ไหมฮะ ดูกว่าครับคุณหมอ อืม แล้วที่นี่มีกฎยังไงบ้างอะคะ กดเวลามาเที่ยวมาอยู่ ค่ะ ใกล้บ่อจระเข้ใช่ไหมครับหนึ่งก็คือดูแลทรัพย์สินของเราไม่ให้ร่วงลงไป ครับ สองก็คือโดยเฉพาะเศษขวด
กระป๋อง ถุงพลาสติก ถุงพลาสติก ประเภทพวกนี้ห้ามโยนอะไรลงไป น้องๆทางบ้านเนี่ยก็อย่านะเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยอย่าพยายามโยนเหรียญหรือว่าทำสิ่งแปลกปลอมหล่นลงไปในกรงสัตว์นะเพราะว่าอันตรายทั้งนั้น ใช่แล้วครับผมคือบางทีเนี่ยนักท่องเที่ยวโยนสิ่งแปลกปลอม ครับ เหรียญนี่มันแบนเขาไม่สามารถกัดได้ งับได้ บางอย่าง ใช่ ใช่ครับ ใช่ พอมันเป็นพวกกระป๋องพวกอะไรเนี่ย อ๋อ เขาสามารถงับได้ อ๋อ ครับ โอ้นี่บ่อจระเข้ บ่อโชว์จระเข้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูโชว์ที่ ครับ บ่อนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้ววันนี้ น้องคนดีกลัวเปล่า ไม่กลัวค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูโชว์ดีกว่าครับว่า ครับ จะสนุกขนาดไหน เชิญเลยครับ โอเคไป ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย จระเข้ยิ้ม ดีก่อนดื้อดื้อดื้อ เอาดูนะครับดูนะฮะดูนะ ดูนะรู้ไปแน่ อยากกินอีกเปิดอยากไปบนตักแม่วัดศีรษะเข้าไปลูกไปมือโบกมือบายบายอะไรไปพบอะไรเชื่อตัดอะไรย่ำอะไรโบกมือบาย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  อยู่ในบ่อโชว์เลยตอนนี้ ที่เข้ามาได้นี่ต้องดูแลควบคุมเป็นอย่างดี โดยที่มีพี่ผู้ชำนาญงาน จระเข้พวกนี้อันตราย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกัดเราเมื่อไหร่ ใช่ครับ จะทำอะไรเราเมื่อไหร่ ครับ เมื่อกี้เป็นไงครับน้องคนดีที่น้องคนดีดูโชว์ไปรู้สึกไงบ้าง โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วเมื่อกี้แอบไปหลบหลังหมอด้ว เออย ทำไมไม่กล้าดูล่ะ กลัวเขางับ อ๋อเพราะเวลาเขาแสดงโชว์ก็น่าตื่นเต้นนะฮะมีการคัดเลือกยังไงครับ เวลาคัดเลือกจระเข้มา คือคนคัดเลือกจริงก็คือผู้ที่เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ ครั จะ บ เป็นผู้คัดเลือก ครับ ที่สำคัญเลยคือต้องแข็งแรง ครับแข็ง นะ แร ครับ ง อุปนิสัยเนี่ยจะแตกต่าง โดยคนทั่วไปจะคิดว่าต้องเอาตัวที่เชื่องๆนิ่งๆ ใช่ใช่ คือเคล็ดลับของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ครับ แต่อย่างที่นี่เนี่ยอาจารย์สุทัศน์ขมรสา ครับ ท่านจะคัดเลือกตัวที่แข็งแรงแล้วก็ดุ อืม คือเอาที่อุปนิสัยดุร้ายเข้าไว้ คือท่านมองว่าดูนิสัยง่าย คือคนดุอาจจะนิสัยจะโผงผาง ใช่ เข้าง่ายก็คือถ้าเขานิ่งเขาก็จะนิ่งใจดีก็คือใจดีเลยอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้คือถือว่าดุ ดุครับ พี่เขาเอาหัวเข้าไปในปากของจระเข้นะคะทำไมมันไม่กัดอะคะ โดยปกติแล้วการเอาหัวหยอดเข้าไป ครับ ปกติเขาก็กัด ปกติเขากัด โดยการที่อาจารย์ผู้ที่ฝึกฝนเขาฝึกฝนมาระดับหนึ่งฝึก ครับ จระเข้นะฮะ ครับ ส่วนคนโชว์ก็จะฝึกที่ว่าเราจะมองจระเข้ยังไงให้ออกว่าอารมณ์นี้เขาจะกัด อ๋อ แล้วตอนที่เราหยอดก็แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า มัน เขา จะ จะ กัด เปลี่ยนอารมณ์ นี่ ครับ นี่ที่สำคัญทีนี้ถ้าบุคคลทั่วไปที่ว่าไม่มีความรู้ด้านนี้เลย อยู่ๆคุณพลวดพลาดไป ไม่รู้เลยว่าเขามีอารมณ์ไหน อืม มันก็ความผิดพลาดก็จะสูง ก็ต้องอยู่ที่จระเข้ด้วยหนึ่งอย่าง อยู่ ครับ ที่ ผม คนโชว์ด้วย อยู่ ต้อง คนโชว์ด้วย ให้ขาดว่าจระเข้คิด ใช่ อะไรอ ครับ ยู่ ใช่ครับ ส่วนที่เขาฝึกแล้วไม่ค่อยเชื่องเนี่ย เพราะว่าสมองเขามีขนาดเล็ก เล็กด้วย นะฮะ เล็ก เพราะสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสมองเขาจะไม่ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับตัวเขาเท่าไหร่ ครับผมครับ นะฮะ พี่ป๋องเคยเป็นคนแสดงเก่าใช่ไหมคะ แล้วเคยมีบาดแผลจากการโดนงับบ้างไหมคะ มีค่ะ ขอดูหน่อยนะ ได้ไหมคะ ครับได้ครับ นิ้วครบเปล่าดูนี่ก่อนครบเปล่านิ้ว ก็ครบนะ ก็ครบ ก็ครบ ครบนะ นี่ไงมีแผลนี่แผล ใช่ มีแผลนิดหน่อย เห็นไหม อ๋อ นี่ไง ถามพี่ป๋องดีกว่าว่าโดนอะไรมาที่มือโดนอะไรมาครับพี่ป๋อง ที่มือนี่โดนอุบัติเหตุจากจระเข้กัดเอานิ้วหักครับ หักทะลุฝ่ามือขึ้น อ๋อ อ่า ตรงคอดีกว่าน้องคนดีอยากรู้อย่างตรง ล ค ง อ คอไปโดนอะไรมาคะ นี่เวลาเห็นไหมเวลานักแสดงหยอดหัวเนี่ย อืม เวลาหยอดหัวข้างนี้ ฟันของจระเข้ข้างล่างจะโดนตรงนี้พอดีเลย อ๋อ เนี่ยแผลเนี่ยเกิดจากภรรยาพี่ป๋องตีเอาภรรยาพี่ป๋องตีเอามาตรวจดูความแข็งแรงตรวจสุขภาพของลูกจระเข้กัน บ่อนนี้ใช่ไหมคะ ใช่บ่อนี้นะครับผม นี่เป็นลูกจระเข้ของปีที่แล้ว ปีนี้ครบขวบลงพอดีครับ คือจระเข้นี่ช่วงปีแรกจะต้องดูเขาจะค่อนข้างจะมีโรค ครับ โรคประเภทโรคเชื้อราอะไรเนี่ย ครับ ครับเชื้อราที่ติดทางส่วนมากจะติดทางตา
อ๋อครับ ครับผมมันเป็นไขมันที่ไปเกาะตลอดเวลาจากเศษอาหารจากอะไรเนี่ยหมักกัน ทีนี้ถ้ามีพวกนี้ขึ้นมาก็จะเกิดเชื้อราที่ตาแล้วก็เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเขา จระเข้เด็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะป่วยได้ง่ายกว่าจระเข้โต ใช่ เพราะฉะนั้น ครับ เนี่ยช่วงขวบปีแรกเนี่ยก็ต้องคอยดูแล ใช่ครับ เขาเยอะหน่อย พอจระเข้ป่วยเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติตายไปก็ต้องมีการผ่าซาก คุณหมอเคยผ่าซากตัวเงินตัวทองอยู่ทีนึงก็พบว่าข้างในมันมีความผิดปกติอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดสมมติว่าเวลาจระเข้ตายไปเวลาเราผ่าซากปุ๊บ ครับ เราจะเจอวิการที่เราอาจจะคิดไม่ถึง ครับผม เช่น มีพยาธิอยู่ในปอด ครับผม มีเนื้องอกอยู่ในตับอะไรเงี้ยเรา ครั ก็ บ จะสามารถรู้ได้ว่าอ๋อมันเกิดความผิดปกติตรงนี้นะ จะต้องป้องกันยังไงทำให้ ครับ ตัวอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ต้องเสียชีวิตจากสาเหตุที่ตัวอื่นตายไป ครับ นะฮะ ผม ก็เป็น ครับ เป็นการเหมือนกับช่วยตัวอื่นด้วยนะครับ เราจะต้องจับจระเข้ใช้มือเปล่าจับอันตรายหน่อย แต่เราจะไม่ช็อตเพราะเราอยากจะรู้ความจริงว่าเขาแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง เราก็ต้องใช้มือเปล่าๆเนี่ยจับถ้าเป็นการช็อตก็ทำให้เขาอาจจะเป็นหมันได้ แต่ก็โดยปกติกับจระเข้เล็กเราก็ใช้มือเปล่าจับอยู่แล้ว ใช่ แต่ ครั ถ้า บ เกิดไซส์โตขึ้นมาหน่อยที่ทำอันตรายคนได้เนี่ย ครับ ที่อื่นเขาอาจจะกลัวกัน ครับ เอาไฟช็อตบ้าง ครับผม ฉีดยาบ้าง ครับ อะไร ผม ก็แล้วแต่ใช่ไหม ครั ฮะ บ แต่ที่นี่ใช้เชือกคล้อง เชือกคล้อง ครับผมเหมือนคาร์ ก็ บอ เป็ ย นอ๋อ ครับผมเคยจับใหญ่สุด 4 เม็ดกว่าๆเหมือนกัน อ๋อ โอ้โห อยู่กันเต็มเลย ค่อยๆ นะคะเฮ้ย ดุเหมือนกันจระเข้ตัวเล็กก็ดุนะ ไม่ใช่ไม่ดุนะ ดำน้ำแล้วง่ายครับจระเข้ยิ่งน้ำเค็มยิ่งจับง่าย ท่านเห็นไหมดูนะกัดนั้นเนี่ย กัดคราวนี้เวลาตรวจสุขภาพเนี่ยเราก็จะดูทั่วๆไปก่อนนะครับ ครับผม อย่างเช่น ดูช่องปากซิว่าช่องปากเป็นยังไงบ้าง มีเลือดออกหรือเปล่า หรือมีอะไรหรือเปล่าพอเขาอ้าปากดูลักษณะฟัน ครับ นะครับโอเคในช่องปากดูดีหมดเสร็จแล้วคราวนี้จะตรวจอย่างอื่นละ ครับ คราวนี้เราต้องปิดปากเขาก่อนเพื่อ ครับ ความปลอดภัย ใช่ นะครับเราก็จะมาดูตามบริเวณตำแหน่งหนังตา อ่า นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเจอพวกเชื้อราหรือการติดเชื้อเนี่ย ครับ ตรงบริเวณหนังตาหรือว่าบริเวณในตาเนี่ยจะมีความขุ่นผิดปกติไปแล้วอาจจะมีฝ้าขาวๆขึ้น ใช่ครับ นะค ถู รับ กต้องเลยครับคุณหมอ เนี่ยอันนี้ก็โอเค อันนี้เป็นหนังตาที่ 3 เวลาเขาปิดตาเนี่ยก็จะมีเยื่อบางๆปิดไว้ ครับ คือจระเข้เวลาลงน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ปิดตาตลอดเขาจะลืมตาแล้วก็มีหนังตาอีกอันหนึงมาคลุมไว้ทำให้เขาสามารถมองเห็น ใช่ครับ สิ่งที่อยู่บนบกได้ ครับ แล้วก็ดูตามตัวว่าตามตัวเนี่ยมีรอยแผลอะไรห ห รือ นู เปล่า ขอจับบ้างได้ไหมคะ ก็ จับเลย รูป ครับ ๆได้รูปๆได้นี่ อุ้ยมันนุ่มมากเลยค่ะ เนี่ยเราก็จะดูตามเนี่ยครับดูตามตัวตามขาดูตามหางอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่โรคที่เห็นในจระเข้ชัดๆเนี่ยตรวจร่างกายก็คือ ผิวหนังเขาจะแสดงอาการค่อนข้างชัดเจน ถ้ามีปื้นเลือดออกมีจ้ำแดง อันนี้คือผิดปกติ ครับ นะครับที่เราจะสังเกตเห็นหลักๆ อีกอันนึงก็คือข้างนอกอาจจะดูปกติ แต่กินอาหารน้อยลง ใช่ อันเนี้ยโอ้โหยากแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะต้องมีการตรวจเลือด อาจจะต้องมีการตรวจทางแลบอื่นๆได้ไปหมดเลยนะฮะอันนั้นคือต้องตรวจด้วย ตัวนี้ถือว่าน่ารักมาก ตัวนี้ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วตัวที่ไม่สบายดูยังไงอะคะ เดี๋ยวจับให้ดูดีกว่า อ่า ตัวที่ไม่สบาย ครับ ค่ะ ใจเย็นลูก คราวนี้ นี่ครับ ตัวป่วย เป็นสีละ นะ โอ้โห มีเสียงร้องด้วย คราวนี้ก็ลองดู ครับ คร่าวๆก็จะมีอะไรบ้าง ครับ ก็ตรงบริเวณตาเขานิดนึงนะฮะ ครับผม ตาเนี่ยเห็นไหมที่มีลักษณะขุ่นๆตานี่ก็จะออกชมพูนิดนึงเป็นหนังตาที่ 3 เห็นไหม ครับผม จะใสๆแต่ตัวนี้ก็จะเริ่มขุ่นขึ้น เริ่มขุ่นขึ้นนิดหน่อย อันนี้ก็คงจะต้องให้ยานะครับ ใช่ครับ ก็แล้วแต่ว่าจะต้องรักษายังไงก็ขึ้นอยู่กับเชื้อโรคด้วย ครับผม แล้วแต่โรคก็รักษาไม่เหมือนกัน นี่ก็ผิดปกติ เห ค ลื รั อบ หมอ นะฮะ ครับ ก็เริ่มแดง ครั อั บ ก ผม เสบนิ ใช่ ดนึ ครั ง บ ครับ อักเสบ อันนี้ก็คือบ่งบอกถึงภาวะติดเชื้อนั่นแหละนะฮะ ครับผม เดี๋ยวด้านท้องฮะด้านท้องเป็นไงบ้างด้านท้อง มี เป็น แผล น้ำหมอ นิดหน่อย เนี่ย อันนี้เป็นปุ่มเนี่ยติดเชื้อเนี่ยบวมละ ครับผมครับ อันนี้ก็คือตัวที่ป่วยก็รักษาอยู่ นี่เป็นโรคที่เกิดจากธรรมชาติของเขา ครับ ครับผมเดี๋ยวจะมีอีกโรคหนึ่ง ครับ ที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์ยัดเยียดให้เขา โอ้โหจระเข้ตัวเบลอเลยอ่ะ มากอะ คุณหมอครับนี่ท่านประธานสวน สวัสดีครับ พนม สวัสดีค หม รั อบ ครับ โอ้โหจระเข้ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย ตัวนี้อายุ 30 กว่าปีครับประมาณ 35 ปีฮะ ผมน่าจะสัก4 เมตรกว่าได้นะครับเนี่ย ตัวนี้มัน4 เมตร 20 ครับ 4 4 เมตร 20 อันนี้เป็นจระเข้น้ำเค็มนะฮะ ครับสาเหตุการที่จระเข้ตัวนี้เสียชีวิตมันเกิดจากอะไรครับ คือมันเกิดจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับเขาก็เนี่ยฮะ อ๋อ ขวดเนี่ยนะครับ ครับ เขาเปิดแล้วก็เอาฝานี่ให้กินก่อน เอาโยนฝา โยน ลง ไปเลยเพราะจระเข้เนี่ยเห็นคนแล้วมันจะอ้าปาก อ๋อครับใช่ครับ
โยนลงไปนะ ก็คือพยายามเหมือนกับเล่นเกม แล้วก็กิน โยนลงไป อันนี้กินเสร็จเขาก็โยนลงไป แล้วก็จะมีขวดน้ำพอกินเสร็จก็โยนลงไป โอ้ นะครับ จระเข้ก็นึกว่าเป็น ตัวนี้นะครับ เหยื่ นี่ของตัวนี้นะครับมีอย่างนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้นะฮะ ครับ อืม แล้วก็มีนี่ฮะที่ผ่าท้องออกมาเนี่ยมันจะมีหินด้วย ภาพถ่ายตอนที่เขาเสียชีวิต ครับ ใช่ไหมฮะแล้วนี่มี มีหินด้วย มี ฮะ หิน แล้วก็ โยนหินลงไปด้วยนะครับ มีแก้วที่แตกนะฮะ ครับ มันงับอาจจะ งับแตก บาด แล้วอะไปบาด มีถุงพลาสติก ครับ นะฮะแล้วก็มีฝา ครับ โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย ครับมีอยู่ใน สิ่งที่ นี้ ไม่ควรจะอยู่ในท้องจระเข้นะฮะ ก็มันอันตรายนะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่า นักท่องเที่ยวทุกคนที่ ครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ครับ สวนสัตว์เนี่ยขอความกรุณาเลยนะครับว่า ถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้ไปให้จระเข้กินเนี่ยตายครับตายลูกเดียว มันก็เหมือนกับสัตว์อื่นทั่วๆไปครับไม่เฉพาะจระเข้นะครับคราวที่แล้วที่ผมไปเห็นมาก็ยังมีจำเต่าทะเลได้ไหมครับ ที่มีถุงพลาสติกอยู่ในท้องเต่าทะเลอะไรเงี้ยที่เขากินเข้าไปนึกว่าเป็นแมงกะพรุนอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกันฮะน้ำมือคนเหมือนกัน คือทำร้ายสัตว์ทางอ้อม จระเข้ตัวนี้เนี่ยประกอบไว้โชว์นักท่องเที่ยวครับท่านประธาน ครับประกอบไว้เพื่อมอบให้คุณหมอ ให้มหาวิทยาลัยไปเพื่อการศึกษาให้กับเยาวชน แล้วถ้าเกิดทางมหาลัยไม่โดนเนี่ยได้จระเข้ตัวนี้ไปก็คงดีมากนะครับ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยก็จะได้เรียนกายวิภาคนะครับ ครับ ว่ากระโหลกที่เราพูดกันในห้องเรียนเห็นภาพจากสไลด์ ครับ ก็ไม่เหมือนเห็นของจริง นี่ถือว่าเป็นความโชคดีของมหาวิทยาลัยไม่โดนที่ท่านประธานอนุเคราะห์จระเข้ตัวนี้ให้เรานะครับ ครับ วันนี้นะครับก็ผมแล้วก็น้องคนดีต้องขอขอบคุณท่านประธานส่วน แล้วก็ ครับ พี่ป๋องมากนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็พาเราเที่ยวชมอุทยานแล้วก็ฟาร์มจระเข้วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Animal Speak เพราะสัตว์พูดไม่ได้ ถึงต้องมี Animal Speak